พวกเรามาจากคณะสถาปัตยกรรมจาก School of Architecture and Design หรือสั้นๆก็คือ SOAD นะคะแพรเต็กปี 4 ค่ะน้ำเต็กปี4ค่ะอินปี 4 ค่ะค่ะก็ไม่กี่วันนี้นะคะพวกเราได้โพสต์คำถามสำหรับน้องๆมัธยมปลายที่มีข้อสงสัยในคณะเราแล้วก็มหาลัยของเรานะคะทั้งในเว็บเด็กดีแล้วก็ IG Story เลยค่ะก็แล้วเราก็จะมาตอบกันในคลิป Q&A นี้นะคะคำถามข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ SOAD แล้วก็สาขานะคะก็คำถามแรกเลยก็คือ SOAD เนี่ย SOA plus D คืออะไรคะก็ย่อมาจาก School of Architecture and Design หรือชื่อไทยก็คือสถาปัตยกรรมและการออกแบบของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมดค่ะก็มีน้องๆนะคะส่งคำถามมาว่าการที่สถานศึกษาเนี่ยอยู่ไกลจากเมืองหรือ surrounding จะมีผลเสียไหมคืออันนี้นะคะจะเป็นคณะของเราค่ะตามรูปเลยค่ะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้เป็นวิทยาเขตแยกมาอยู่ตรงบางขุนเทียนนะคะซึ่งมอใหญ่จะอยู่ตรงบางมดค่ะแล้วก็บอกเลยว่าห่างไกลความเจริญมากแต่ว่าบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะคือผู้ปกครองอะไว้ใจได้เลยว่าแบบไม่มีแบบแสงสีเย้ายวนอะไรเลยคือมีแต่น้ำกุ้งกุ้งแล้วก็ปากกงกรถ้าเกิดว่าน้องนั่งแท็กซี่เข้ามาเนี่ยคือแบบน้องอ่ะไม่ได้กลัวว่าแท็กซี่อ่ะจะพาเราไปแบบทำอะไรนะแต่ว่าแท็กซี่อ่ะเป็นคนกลัวน้องว่าแบบพามาที่ไหนเนี่ยมาครั้งแรกก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เข้าไปเจอแต่ป่าเข้าอีกเจอแต่ป่าถูกแล้วค่ะ ให้ตรงไปเรื่อยๆค่ะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะเจอถนนอะไรไม่ดีเนี่ยถูกแล้วโอเคต่อไปก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับหลักสูตรนะก็จะมีน้องถามเข้ามาประมาณว่ามีภาคอะไรบ้างเหรอครับเด็ก Incomdes ID ต่างกันยังไงเป็นหลักสูตรนานาชาติอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วก็ทำไม Comdes กับ ID ถึงอยู่ในคณะสถาปัตยกรรมก็คณะเราอ่ะตอนแรกจะมี4ภาคก็คือเต็กสถาปัตยกรรมหลัก In ก็คือ Interior Architecture Comdes ก็คือนิเทศศิลป์ ID ก็คือ Industrial Design หรือออกแบบอุตสาหกรรมนะคะก็จะมีภาคที่เพิ่งเปิดรับสมัครปีนี้นะคะเป็น Landscape Architecture ค่ะสถาปัตย์หลักนี่คือเต็กแล้วก็อินกับแลนด์สเคปเราจะเรียนกัน5 ปีนะคะที่อินเรียน5 ปีอ่ะเป็นเพราะว่าที่อินที่โซแอดอ่ะเขาจะสามารถตอนจบอ่ะจะสามารถไปสอบไลเซนส์ได้ซึ่งเพราะว่าเราได้วุฒิสทบเพราะว่าเราเรียน5 ปีซึ่งอันเนี้ยจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างโซแอดกับคณะสถาปัตย์ที่อื่นแล้วก็มีน้องถามมาที่ถามว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติอย่างเดียวหรือเปล่าคะก็เป็นหลักสูตรนานาชาติอย่างเดียวนะคะไม่มีภาคไทยเพราะว่าหลายคนชอบสับสนว่าสถาปัตย์บางมดเนี่ยมีทั้งภาคไทยภาคอินเตอร์หรือเปล่าก็คือไม่มีไทยเลยนะคะเรียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการเรียนเช่นมีน้องถามเข้ามาว่าเริ่มใช้คอมตั้งแต่ปี 1เลยไหมคะก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะเพราะว่าโปรเจกต์หรือวิชาแต่ละวิชาเนี่ยยังไม่ได้บังคับอะไรที่เกี่ยวกับคอมแต่ว่าเหมือนจะมีวิชาดีไซน์ที่ต้องเรียนที่สำหรับโปรเจกต์บางคนเนี่ยถ้าใช้คอมมันก็อาจจะสะดวกกว่าแต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรก็คือไม่ได้บังคับอะค่ะแต่ว่าปี 2เนี่ยก็แต่ละสาขาก็จะเริ่มมีวิชาที่บังคับใช้คอมแล้วเช่นเราก็แบบว่าใช้ CAD ใช้เขียนแบบComdes ก็ใช้ Illustrator อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีน้องถามมานะคะว่าแต่ละภาคเนี่ยเรียนอะไรบ้างแล้วแต่ชั้นปีหลักๆอ่ะได้เรียนอะไรบ้างก็ที่โซแอดนะคะจะต่างจากที่อื่นตรงที่ปี 1เนี่ยเต็กอินคอมเดสจะเรียนรวมกันเกือบทุกวิชาเลยค่ะแล้วก็จะค่อยแบ่งไปเรียนตามภาคที่ตัวเองแบบเลือกอีกทีตอนปี 2ส่วน AD นะคะก็แยกตั้งแต่ปี 1แล้วค่ะเพราะว่าแบบวิชาเขาค่อนข้างแบบเฉพาะทางแล้วก็ในส่วนของว่าเรียนอะไรบ้างปี 1หลักๆอ่ะที่เต็กอินแล้วก็คอมเดสเรียนก็คือจะเป็นดีไซน์แล้วก็มีเราต้องเรียนเรื่องของ history ก็คือประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็เราจะมี drawing แล้วก็ที่เสริมเข้ามาก็จะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อแบบเหมือนปรับพื้นฐานของเราเนาะแล้วก็พอปี 2ขึ้นไปอ่ะมันจะแบ่งไปตามภาคแล้วใช่ไหมแต่ซึ่งหลักๆมันจะเหมือนแบบโฟกัสไปตามภาคต่างๆซึ่งอินกับเต็กอ่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเรียนดีไซน์แล้วก็จะมีเรื่องของสตรัคเจอร์เข้ามาเพิ่มแล้วก็เรียนประวัติศาสตร์เหมือนเดิมแล้วก็มีฟิสิกส์แล้วก็ไลติ้งที่จะเอามาเพิ่มด้วยแล้วก็จะมีพวกวิชาเลือกเสรีที่เราสามารถเลือกได้แบบว่าเราสนใจในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนปี 3ขึ้นมาก็จะมีเพิ่มก็คือพวก lighting and acoustic
แล้วก็ส่วนของอินทีเรียกับเทคอะก็จะมีแยกเหมือนแบบอินทีเรียก็ต้องเรียนแบบพวกแมทเทียลเพิ่มขึ้นที่เทคไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยหรือว่าเทคก็จะมีแลนด์สเคปอะไรอย่างนี้ที่อินไม่ได้เรียนประมาณนี้แล้วก็ปี4ขึ้นไปมันก็จะเป็นพวก individual งานเดี่ยวอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนจะต้องโฟกัสไปที่โปรเจกต์หนึ่งอะไรอย่างนี้มากกว่าตอนปี3แล้วก็แต่ถ้าเป็นID กับ Comdes ก็จะเป็น thesis ก็คือวิทยานิพนธ์แล้วก็ปี5เทคกับอินก็จะเป็นวิทยานิพนธ์ทั้งปีเลยทั้งปี2เทอมเลย แล้วก็คำถามต่อไปอันนี้ก็มีน้องถามกันเข้ามาประมาณว่าเด็กเรียนยากไหมครับเรียนยากไหมพี่อุปกรณ์ค่าใช้จ่ายสูงไหมเรียนยากหรือเปล่าครับ ก็ตอบได้เลยนะว่ายาก ล้อเล่นคือจริงๆมันไม่ได้ใช้คำว่ายากอะแต่มันเป็นการแบบเหนื่อยกายเหนื่อยใจมากกว่า แบบว่าเหมือนตอนเราไปคอนซัลท์อะไรเงี้ยกว่าจะได้งานที่จะมาเป็นไฟนอลเนี่ย มันมีหลาย process แล้วก็ต้องเจอกับการแก้แบบมากมายอะไรประมาณนี้ทำให้มันเหนื่อยแล้วก็ท้อนะ แต่ว่าไม่ได้อยากใช้คำว่ายากอะค่ะเพราะว่าตัวพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะตอนแรกอะตอนที่เขาปูพื้นฐานปี1ที่เรารวมกันอะเราอาจจะรู้สึกยากเพราะว่ามันอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่ใช่ทางที่เราจะต้องจับได้ แต่พอเราขึ้นปี2ปี3ขึ้นไปอะมันจะเป็นเหมือนมันใช่ทางของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันจะรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็สามารถจัดการงานของเราได้ดีขึ้นมากกว่าแล้วก็คำถามนะคะที่ถามเข้ามากันเยอะมากเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องค่าเทอมแต่ละภาคเท่าไหร่คะพี่ค่าเทอมแพงไหมค่าเทอมเท่าไหร่ค่าเรียนเท่านี้นั่นแต่ละภาคเป็นยังไงค่ะ ก็คือค่าเทอมเนี่ยมันจะแล้วแต่จำนวนหน่วยกิตที่เราจะลงแต่ละเทอมค่ะซึ่งมันจะมีตั้งแต่18หน่วยกิตจนถึง22หน่วยกิตตกหน่วยกิตละประมาณ 3,000 บาทแล้วก็จะมีค่าบำรุงการศึกษาอีก 25,000 บาทค่ะรวมแล้วทั้งหมดบวกลบก็ไม่เกินประมาณ 80,000 กว่าบาทค่ะตรงนี้น้องๆอาจจะคิดว่ามันแพงนะคะพี่ก็คิดว่ามันแพงเหมือนกัน ก็คือจริงๆสำหรับพี่นะถ้าเทียบกับอินเตอร์ที่อื่นหรือว่าอินเตอร์ที่เป็นมอรัฐเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นว่าแพงขนาดนั้นจริงๆอาจจะถือว่าถูกถ้าเทียบกับที่อื่นเลยด้วยซ้ำก็แล้วก็พี่รู้สึกว่า facility อะไรที่มอเขาให้เรามาเนี่ยก็คุ้มนะแบบว่ามีเครื่อง laser card มี 3D print มีสตูที่แบบเยอะมากๆแล้วก็ใช้สะดวกมากๆแล้วก็อีกอย่างนะคะสำหรับน้องๆที่คิดว่ามันยังไงมันก็แพงจริงๆแต่น้องอยากเรียนจริงๆเนี่ยมอเราเนี่ยเขา offer scholarship ให้เยอะมากเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นทุนเพชรพระจอมแล้วก็ทุนเด็กเรียนดีเด็กดนตรีเด็กนู่นเด็กนี่เด็กกิจกรรมอะไรเงี้ยเยอะมากอะค่ะแล้วก็ยังมีทุนแลกเปลี่ยนไปประเทศโน้นประเทศนี้อีกอะไรอย่างนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยไม่ได้ถือว่าแพงแล้วก็ลำบากแล้วก็อีกอย่างคือคณะเราก็จะมีพวกช็อปไม้ช็อปเหล็กอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ใช้หรือว่ารวมถึงแบบพวกห้องทดลองแสงซิมูเลเตอร์ของแสงพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้ด้วยก็จะรวมอยู่ในคณะมีห้องคอมมีอะไรทั่วไปเนี้ยด้วยค่ะแล้วก็จะมีน้องๆที่ถามค่าเทอมแล้วใช่ไหมแต่น้องมีบางส่วนก็จะถามเรื่องแบบค่าใช้จ่ายรวมๆเนี่ยเท่าไหร่ต่อเทอมก็อยากบางคนก็แบบขอดูสรุปค่าใช้จ่ายในการเรียนเทอมที่มีโปรเจกต์สัก1โปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้พ่อหรือแม่เขาเอาไปตัดสินใจประมาณนี้ก็คือค่ะก็ตอนปี1เนี่ยด้วยความที่ดีไซน์มันเรียนรวมใช่ไหมคะก็ค่าใช้จ่ายมันจะขึ้นอยู่แต่ละโปรเจกต์ของแต่ละคนเลยว่าจะแบบไปทางไหนคอนซัลท์ออกมาเป็นยังไงคือมันก็มีตั้งแต่แบบคนที่เสียแบบเป็นหมื่นเลยหรือว่าคนที่ไม่เสียเลยก็มีเหมือนกันค่ะส่วนพอขึ้นปีอย่างเช่นแผลค่ะเช่นพี่แพรนะคะพี่แพรเสีย0 บาทแล้วได้ A ด้วยค่ะอันนี้คือคุ้มมากๆเลยแล้วก็ส่วนปี2ขึ้นไปนะคะในส่วนของเต็กตอนทำโปรเจกต์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราในโปรเจกต์นึงเนี่ยเรามีการพิมพ์เพจทำเลเซอร์คัทแล้วก็แบบถ้าใครหนักหน่วงหน่อยก็อาจจะมีการทำ 3D print บ้างอะไรอย่างนี้นะคะค่าพิมพ์เพจเนี่ยของเต็ก A1 ตกอยู่ที่ประมาณแผ่นละ150 บาทจนถึง180 บาทค่ะส่วนค่าเลเซอร์คัทถ้าแบบไม่ละเอียดมากเนี่ยก็จะไม่เกิน 1,000 บาทแต่ถ้าความละเอียดแบบปานกลางอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่ 2,000 หรือว่าถ้าใครแบบทำแบบลายเป็นโอ้โหละเอียดแฮชเยอะมากเลยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทค่ะแต่ว่ามอเราเนี่ยมีเครื่องเลเซอร์คัทให้ใช้แล้วก็ราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่าข้างนอกค่ะแต่ว่าด้วยความถ้าสมมติแบบมันเป็นช่วงไฟนอลชนกันหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบจองไม่ค่อยทันเราอาจจะต้องไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็ค่าพี่รู้สึกว่าค่าเลเซอร์หรือค่า 3D print เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนเป็น additional เนาะที่ว่าเราอยากทำหรือเปล่าหรือเราไม่อยากทำแต่ว่าค่าที่ต้องจ่ายหลักๆเนี่ยจะเป็นค่าพิมพ์เพจที่โปรเจกต์นึงเนี่ยต้องพิมพ์ประมาณ8 ถึง 12 แผ่นแล้วแต่คนแล้วก็ค่าชั้นอ้อยเนี่ยยังไงก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วถ้าเราไม่เลเซอร์เราก็ต้องตัดมืออยู่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็รวมๆโปรเจกต์นึงก็ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 เนาะใช่มีค่ากาวพิษอีกค่านู้นค่านี้เยอะแยะถ้าสมมติจะตกแต่งโมอะไรเงี้ยมายิบย่อยเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เทอมนึงมีประมาณ 2-3 โปรเจกต์ประมาณนี้
ในส่วนของอินทีเรียนะก็ตั้งแต่แบบปี 2ขึ้นไปใช่ไหมเราจะพรีเซนต์กันส่วนมากจะเป็น A0 ที่จะต่างกับเต็กก็คือ A0 น่ะมันก็เราจะใช้ประมาณ2แผ่นถ้าแบบเป็นไฟนอลพรีเซนต์แล้วใช่ไหมจะใช้ประมาณ2แผ่นนั่นนะ A0 แผ่นหนึ่งก็ประมาณ150 ถึง 200 บาทแล้วแต่ร้านแล้วแต่กระดาษที่เขาใช้ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็แต่ทีสิทธิ์เขาก็เยอะๆอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราตอนนั้นส่วนค่าเลเซอร์ของอินทีเรียนะมันจะลงหน่อยซึ่งแบบมันจะแบบต้องใช้แบบไฟอะไรสักอย่างของเขาแหละเทคนิคให้มันเล็กลงดังนั้นค่าเลเซอร์จะแพงก็คือประมาณ 1,000 ถึง 5,000 บาทเลยคือก็แล้วแต่งานเหมือนกันแต่ส่วนของอินทีเรียเนี่ยโมจะแตกต่างจากเต็กก็คือเราจะมีการใช้แมทเทียลหรือว่าจำลองแมทเทียลจริงเข้าไปในโมเดลด้วยซึ่งมันก็จะมีพวกชานอ้อยสีสเปรย์อะคริลิกกระดาษสีหรือว่าค่าพิมพ์แพทเทิร์นลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ประมาณโปรเจกต์ละ 1,000 ถึง 3,000 บาทแล้วอินทีเรียเนี่ยมันก็จะมีโปรเจกต์เทอมหนึ่งประมาณ 1-2 โปรเจกต์ก็ถ้าคิดรวมๆก็ประมาณ 3,000 ถึง 6,000 บาทสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่ไม่ใช่ค่าเรียนค่ะสำหรับพาร์ทต่อไปนะคะก็คือพาร์ทการสอบเข้าแล้วก็เตรียมตัวที่น้องๆถามกันมาเยอะก็คืออย่างข้อนึงเขาถามว่าสอบเข้ายากไหมที่มอเราคือเขาจะเปิดหลายรอบทั้งรอบแบบทุนเพชรหรือว่าทุนเรียนดีหรือว่าแบบรอบรับตรงอะไรอย่างเงี้ยตอนปีพวกเราคือเขาจะมีแบบเป็นข้อสอบของมหาวิทยาลัยที่ให้เราแบบทำในเขาเรียกว่าอะไรในเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นพวกการทดสอบวาดรูปหรือว่าการดีไซน์การใช้ presentation อะไรเงี้ยแล้วก็อีกพาร์ทนึงก็คือจะเป็นพาร์ทสัมภาษณ์แล้วเขาก็จะดูพอร์ตไปในตัวด้วยค่ะซึ่งแต่ตอนน้องๆอาจจะเป็นแค่การยื่นพอร์ตแล้วก็สัมภาษณ์รอบเดียวไปเลยไม่มีการสอบปฏิบัติเหมือนพวกพี่แต่มันก็อาจจะมีแบบว่าผู้คุมสอบเขาอาจจะแบบว่าให้น้องลองวาดรูปให้ดูเพื่อทดสอบสกิลน้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ข้อ2ที่ถามกันมาก็คือการสอบเข้าใช้อะไรบ้างสมัยที่น้องพี่บอกไปก็คือตอนน้องสอบมันก็พอร์ตเป็นสำคัญเนาะแล้วก็คณะเราคือก็รู้กันอยู่ว่าคือพอร์ตคือสำคัญมากๆก็เราก็ต้องพยายามยัดทุกอย่างที่เรามีเลยแล้วก็ใช่เพื่อแบบให้เขาดูว่าเรามีสกิลด้านไหนบ้างแล้วก็ตอนสอบสัมภาษณ์คือเขาจะเน้นดูทัศนคติเราเป็นหลักนะเพราะว่าแบบเขาจะดูว่าเราสามารถสไตล์ของเราจะเข้ากับมอได้ไหมจะเข้ากับการเรียนได้ไหมหรือว่าแบบเราจะอยู่กับแบบคณะนี้ได้หรือว่าสาขานี้ได้ไหมก็มีน้องถามมาด้วยว่าขอคำแนะนำการทำพอร์ตหน่อยนะคะก็อย่างที่พี่เอิญได้บอกไปว่ายัดสกิลทุกอย่างทุกกิจกรรมที่ทำแล้วก็ผลงานทุกชิ้นที่เคยทำเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคณะดีไซน์เนี่ยเป็นคณะที่น่าจะชอบคนที่ทำกิจกรรมมาเยอะนะเพราะฉะนั้นเราเคยทำอะไรก็ใส่ไปเยอะเลยเกียรติบัตรอะไรเงี้ยก็ใส่ไปแล้วก็อย่าลืมว่าคณะเราเนี่ยเป็นคณะดีไซน์พอร์ตเนี่ยก็คือหนึ่งในงานดีไซน์ของน้องหนึ่งในผลงานของน้องที่น้องจะเอาไปให้เขาดูนะคะก็คือควรใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปให้มากที่สุดกับพอร์ตไม่ใช่แค่ว่างานข้างในไม่ใช่ว่าเนี่ยงานรูปดีแล้วรูปสีน้ำรูปนี้แต่ว่าพอร์ตก็คือใส่เป็นแฟ้มๆไปอันนี้ก็อย่าดีกว่านะเพราะว่าสำหรับพี่เนี่ยพอร์ตพี่ก็เป็นคอนเซ็ปต์เพนโทนแบบทุกอย่างข้างในต้องแบบว่าคุมโทนมี2สีอะไรประมาณนี้หรือว่าเพื่อนพี่เนี่ยก็มีเป็นคอนเซ็ปต์แบบพิซซ่าคือเป็นมาเป็นถาดพิซซ่าเลยอะไรประมาณนี้ก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปเยอะๆค่ะแล้วก็ความคิดมันต้องแบบเหมือนบ่งบอกตัวเราให้ได้มากที่สุดหรือว่าแบบอาจจะเป็นแบบว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรเราใส่เข้าไปในพอร์ตได้หมดเลยคือแสดงสกิลให้สุดใช่ใส่ความเป็นตัวเองแหละแล้วก็คำถามต่อไปก็เนี่ยได้รับการถามมาเยอะมาเหมือนกันว่าคิดว่าอะไรทำให้การเรียนที่โซแอดแตกต่างจากที่อื่นบางมดมีดีกว่าที่อื่นยังไงครับต่างจากสถาปัตย์ที่อื่นยังไงหลักสูตรการเรียนการสอนคิดว่าสถาปัตย์โซแอดต่างจากที่อื่นยังไงสายการเรียนที่นี่ต่างจากที่อื่นในไทยยังไงก็พี่รู้สึกว่าในด้านสถาปัตยกรรมหรือด้านอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ต่างขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนสิ่งที่ต่างเนี่ยคือการที่เขาสอนให้เราคิดมากกว่าแบบว่าสอนเรื่อง creative thinking อะค่ะอย่างที่พวกพี่ได้บอกไปว่าปี1เนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรวมกันซึ่งเป็นวิชา design fundamental ก็เหมือนว่าเข้ามาเนี่ยเราจะยังไม่เป็นเต็กเป็นอินเป็นคอมเดสเลยแต่ว่าจะเป็นการสอนให้น้องๆทุกคนรู้วิธีสร้างโปรเจกต์รู้วิธีคิดคอนเซปต์หาคีย์เวิร์ดหา inspiration และ reference เพื่อที่จะได้มาทำโปรเจกต์นั้นๆนะคะแล้วก็อย่างก็จากที่เห็นก็คือมอเราเนี่ยจะเน้น creative thinking มากๆพอผ่านปี1มาแล้วเนี่ยปี2เต็กเนี่ยต่อให้ขึ้นมาเป็นสถาปัตยกรรมแล้วก็ยังจะเน้นการใส่ดีไซน์เข้าไปมากอยู่ก็จะมีแบบมีโปรเจกต์แปลกๆแบบโปรเจกต์คุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบอาจารย์เราเคยบอกว่าตอนเนี้ยมันมีโอกาสตอนเรียนมันยังสามารถแบบใส่ดีไซน์ใส่นู่นใส่นี่ทำอะไรที่เรายังอยากทำได้อยู่ออกแบบ
ที่เราอยากจะให้เป็นนะเนาะแต่พอเราทำงานจริงเราจะไม่มีโอกาสทำแบบนี้แล้วตึกมันก็จะแบบมีข้อจำกัดมากขึ้นทั้งเรื่องแบบกฎหมายนู่นนี่นั่นก็เลยสามารถแบบเล่นอะไรเยอะๆได้ตอนที่เรียนอยู่ ก็ปี3นะคะก็จะมีความเป็น structure มากขึ้นแล้วก็เน้นความใช้ได้จริงมากขึ้นแต่ก็ยังเน้นดีไซน์อยู่แล้วที่การดีไซน์เนี่ยก็ต้องคำนึงถึง user แล้วก็ context ของสถานที่ location ที่งานของเราเนี่ยจะต้องไปอยู่นะคะแล้วก็คำถามต่อไปมีน้องถามมาว่าพี่มีเวลานอนบ้างไหมคะไม่ค่อยได้นอนจริงเหรอทำไมต้องเรียนหนักจนไม่ได้นอนก็ให้พูดก็คือจริงๆก็ได้นอนนะคะนอนน้อยแต่ก็นอนนะ A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of tea. จริงๆพี่รู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับการทำงานแล้วก็จัดแบ่งเวลาของแต่ละคนมากกว่าเพราะว่าก็จะมีเพื่อนที่ทำงานเสร็จเร็วบางทีพินอัพวันศุกร์เนี่ยวันพุธวันพฤหัสเขาเสร็จแล้วแล้วก็จะมีผู้ที่แบบพินอัพ9:30เนี่ย9:29เขายังไม่เสร็จอะไรประมาณเนี้ยก็มีซึ่งก็คือพี่เอง ค่ะก็มันแล้วแต่คนจริงๆอยู่ที่การแบ่งเวลาเนี่ยคือตัวสำคัญเลย time management เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีแล้วก็ฝึกทำให้ได้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Q&A นานมากมีน้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบคอนเทนต์ของเราหรือว่ามีความสนใจในคณะของเรานะคะก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจะเป็นการพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์คณะเพื่อที่จะได้ดูตึกคณะเราแล้วก็ facility ของคณะเราหรืออีกอันก็จะเป็นการโชว์ไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะคะอย่างเช่นการเรียนการทำโปรเจกต์เนี่ยเป็นยังไงหรือว่าคณะเราเนี่ยการที่ไม่มียูนิฟอร์มไม่มีเครื่องแบบแล้วทุกคนแต่งตัวไปเรียนเนี่ยเป็นยังไงค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ